แต่เนื้อทั้งตัวผมนะครับเดี๋ยวกล้ามเนื้อฉีกครับผมต้องขอถามตัวพี่ดูก่อนว่าตอนนี้ระยะทางได้กี่กิโลแล้ว30แล้วอีกประมาณ20ไหวไหมยังไงมันจะต้องถามหมอว่า30ตอนนี้เรามาไกลนะครับเราคือชมรมจักรยานมันชนไผ่ครับพอจะถึงมันจะอีก3 หมายิ้มฮะต้องเจอหมา3 ตัวแล้วยิ้มด้วยนะแต่ส่วนมากเราจะเจอหมาถูกรถเหยียบตายไม่เจอหมายิ้มเนี่ยคิดดูว่ามันไกลอีกขนาดไหนไอหมาข้างทางก็ไม่กลัวหรอกคนยิ้มให้เราไม่เจอหมายิ้ม3 ตัวว่าจะอีก3 หมายิ้มฝรั่ง